よしฮัลโหลทุกคนได้ยินเปล่าครับทักทายกันก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกมฮงไกสตาร์เร็วกันนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะฮะสบายดีกันต่อเด้อบอกเลยว่าสบายดีมากนะครับผมช่วงนี้ก็ลงคลิปบ่อยๆไลฟ์บ่อยๆจันทร์ถึงเสาร์เลยเนาะก็ดีนะผมรู้สึกโอเคนะมันเหมือนมีตารางเวลาทำลงคลิปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็วันนี้นะฮะเรามี Live Official Patch 1.6 กันใช่ไหมมี Live Official Patch 1.6 กันเนาะก็ไม่รู้ว่ามันจะ 1.6 มันจะมีตัวอะไรที่น่าสนใจใหม่ๆหรือเปล่านะขอบคุณก้าที่กดไลค์ด้วยนะครับอุ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะน่าจะมาเจอกันบ้างเนาะไปเดี๋ยวหน้านัดพบเจอกันบ้างนะสวัสดีครับกินก่อนอร่อยไอติมของค่ายแดงจีนค่ายจีนแดงอะทุกคนอันนั้นแหละที่มันเปิดสาขาแถวบ้านผมเว้ย เฮ้ยอร่อยจริงๆไอติมนั้นอะใช่มันอร่อยจริงไอติมตรงนั้นน่ะเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะโดนแบบว่าติดสปอนเซอร์แต่น่าจะรู้กันแล้วเนาะทุกคนไอ้นี่ค่ายนี้นั่นแหละเมื่อก่อนมันเปิดที่ไอ้ค่ายนั้นไอติมร้านนั้นน่ะมันเปิดที่สาขาแถวสยามแล้วเพิ่งขยายสาขามันเหมือนขยายสาขาไปเรื่อยๆเลยรู้สึกไวมากนะเนี่ยล่าสุดผมก็มันเปิดแถวรุยวัฒนาเนี่ยน้ำมะนาวก็อร่อยร้านนั้นน่ะน่าจะรู้ร้านไหนกันนะทุกคนถ้าคนที่อยู่แถวกรุงเทพน่าจะรู้หรอกว่าร้านไหนผมไปกินบ่อยมากราคามันถูกด้วยแหละครับมันก็อร่อยหวานๆกำลังดีด้วยนะนั่นแหละก็เลยชอบค่อนข้างชอบในระดับหนึ่งเลยนะฮะก็มาดูเดี๋ยววันนี้มีแผ่น 1.6 กันใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างที่แน่ๆครับ2ตัวอย่างที่มาอย่างด็อกเตอร์เรดิโอกับหลวนเหมยนะฮะผมแต่ชดตบมาเตะนะทุกคนไม่ได้มีแค่นั้นเนี่ยทุกคนปัญหาคือผมว่ามันยังมีดับเบิลแบนเนอร์มันต้องมีแบนเนอร์คู่ปัญหาคือแบนเนอร์คู่ที่จะมาเนี่ยคือแบนเนอร์อะไรกันนั่นเองนะครับเราก็ต้องรอดูกันไปเนาะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับคนดูใน YouTube Twitch แล้วก็ Facebook ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะคะมีคูณ2จำพวกเงินไอ้ดันเงินดันค่าประสบการณ์นะทุกคนก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับเล่นกินก่อน กินเดี๋ยวมันละลายแล้วมันละลายมันจะกลายเป็นซุปทุกคนไอติมอ่ะแล้วกลัวหมดขึ้นด้วยไม่ใช่เลยหรอทุกคนผมกลัวตรงนี้เขาสุกมันหวานมากเลยนะกินไปเล่นไปอ่ะมันอร่อยมากお客様を裏切れと追加料金ですよさようならเดี๋ยวไลฟ์มันจะมาตอนช่วง6:25ซึ่งน่าจะเลทกันอีกทีนึงน่าจะรออีกสักพักหนึ่งเลยครับ26 นาทีเนาะระหว่างนี้ก็ลงดันชิวๆกันตอนแรกผมนึกว่ามาประมาณสัก1 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันมา6:25แต่6:25ในเป็นช่วงรอหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเช็คก่อนแล้วกันเนาะไลฟ์เขาไลฟ์ในทาง YouTube นะครับน่าจะเป็น 1.6 นี้คิดว่าน่าจะเป็นการปูทางไปยังนี่ทุกคนปูทางไปอธิบายยังไงดีปูทางไปยังดาวใหม่นะฮะดาวเพนาโคนี่นอกจากตังคูณ2แล้วก็ไอ้นี่ด้วยเหรอแล้วก็ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับกินก่อนโอ้ยดีเลยนะช่วงนี้คูณ2ผมก็ชอบมากเลยกินก่อนต้องมีติดของหวานเลยทุกคนโดยเฉพาะกินพวกไอติมอะไรอย่างเงี้ยแบบเค้กเงี้ยกินบ่อยมาก
お客様を裏切れと ถ้าน้ำหนักขึ้นไม่ต้องแปลก 追加 ใจ 料 นะ 金ですよ แต่เอาจริงผมก็ออกกำลังกายมาตลอดนะก็อาจจะขึ้นมาเล็กน้อยอีกนะผมช่วงนี้ก็กินประมาณกินแค่นิดแค่หน่อยกินอันนี้ทีละหน่อยเองของหวานอ่ะก็อย่างมากก็ไอติมเค้กอะไรเนี่ยเอาจริงผมเป็นคนติดของหวานมากจริงนะผมเป็นคนติดของหวานนะถึงแม้ของข้าวก็ชอบกินเถอะของหวานที่คือแบบหลายอย่างที่ผมชอบกินอย่างพวกไอติมเค้กชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ยผมชอบมากช็อกโกแลตก็กินนะนั่นแหละคิดว่าจะเปิดตัวไหนแล้วครับผมสำหรับผมเหรอผมคิดว่าอาจจะเปิดตัวอะไรวะผมอาจจะเปิดดวลเหมยแต่อาจจะสกิปดรเรดิโอเพราะว่าผมคิดว่าในตัวดรเรดิโอผมคิดว่าอาจจะสกิปเพราะว่าในอนาคตอะไอแพทที่กำลังจะมาใหม่อ่ะมันมีสายมันมีน้องฮาราบิน้องเสื้อเลยเนาะน้องสปาร์เกิลป่ะน้องสปาร์เกิลอันนั้นน่าเปิดแต่ก็แล้วก็แบล็กสวอร์ดนะที่ก็น่าเปิดเหมือนกันแล้วสวัสดีคือโผล่มาตั้งแต่แพทต้นๆเลยนะไอที่เป็นเหมือนแม่มดอะไรสักอย่างอ่ะทุกคนที่ใส่ผ้าคลุมอ่ะเห็นเป็นสายลบล้างด้วยเหรอก็เลยอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนลบล้างลมเป็นสายลบล้างลมอยากรู้เลยกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะได้ใช้ได้อยู่นะระหว่างนี้ก็ทำอะไรชิวๆไปก่อนระหว่างรอนะครับผมมีใครเปิดช่วงนี้ใครเปิดอาร์เจนติกหรือน้องหัวแล้วเป็นยังไงบ้างมาเล่ากันดิว่าเป็นยังไงบ้างผมสกิปน้องหัวไปเพราะว่าผมมีฮิลเลอร์แล้วก็เลยเปิดอาร์เจนติกเพราะว่าผมยังไม่มีแรงกายภาพดีๆอาร์เจนติกผมยังปั้นไม่สุดยังปั้นไม่ได้เลยยังปั้นไม่เสร็จเลยทุกคนสารภาพแบบเลยว่ายังปั้นไม่เสร็จเพราะว่าของไม่พร้อมจริงๆของไม่พร้อมผมก็จะได้แต่ทีมเดิมๆทีมใหม่ๆบ้างเดี๋ยวรออาร์เจนติกปั้นเสร็จกับพัญญาปั้นเสร็จก็อาจจะเริ่มมาใช้ทีมอาร์เจนติกแล้วนะทุกคนกินก่อนคนนี้กินไปเรื่อยกินไปเล่นไปนะเล่นปลาไปก่อนคิดว่าแผ่นหน้ามันจะมีอะไรบ้างไม่แน่ใจแต่ยังไงก็ต้องปูทางไปดาวใหม่อยู่แล้วล่ะดูจากไอตัวละครที่จะมาใน 2.0 อย่างแบ็กสวอนกับปาโต้เนี่ยเดี๋ยวดวลเหมยผมพร้อมปั้นแน่นอนใช้เซตอะไรเหรอครับดวลเหมยใช้เซตคิดว่าถ้าเป็นซัพพอร์ตพวกประสานอะยังไงก็ใช้4 สปีดมันมีไม่กี่อย่างเองนะเซตประสานอยู่ไหนก็ใช้4 สปีดอ่ะผมก็แบบเอาที่สบายใจเลยแล้วกัน4 สปีดอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมันไม่รอดหรอกทุกคน4 สปีดหาได้ยังไงหรอครับก็นี่ไงทุกคนไอ้ดันในเบลดอ่ะเดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนวะอันเก่าก็ยังปั้นไม่เสร็จอันใหม่ก็ยังมาเรื่อยๆนะทุกคนแผ่นหน้าผมว่าจะประหยัดนิดนึงตรงนี้ต้องประหยัดเพราะเดี๋ยวนาเวียอาจจะเปิด C6 ผมตั้งใจแล้วนาเวียจะเปิด C6 ไว้ทุกคนระหว่างนี้ก็เนี่ยตอนเนี้ยผมยังฟาร์มไม่เสร็จตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จปั้นแล้วปั้นอีกเหนื่อยมันเหนื่อยนะทุกคนปั้นเหนื่อยมากก็แบบผมท้อเอาจริงผมท้อมากเกมเนี้ยปั้นเราท้อมากขนาดไอเกมชินยังปั้นแบบยังมี5มันมี5 สล็อตเนี่ยทุกคนยังสามารถทดแทนกันได้อันนี้มันมีแค่4 สล็อตแล้วมันต้องเป๊ะมันยังไม่มีอะไรที่มันสามารถแทนได้มันก็เลยเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองตอนนี้ฟาแป๊บนึงเหลืออีกประมาณ10 นาทีนะยังได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลงโปเกตติ้งฮอลด้วยมั้งผมยังลงไม่เสร็จเลยต้องค่อยๆลง厄介を避け償いたまえ
อะไรไอติมผมกลายเป็นซุปไปแล้วไม่แปลกสั่งแกร็บมามันละลายง่ายอ่ะ皆を招こう亡者再臨月光を剣とすจมูกกินกันเลยมันจมูกครับนั่นแหละทุกคน我に力を守るべき者のために打ち崩せ天使を授けん甘く見たなมันซดซุปไอติมอะเดี๋ยวกินไอติมเสร็จแล้วต้องออกขออนุญาตไปทิ้งขยะก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่ามันเดี๋ยวมดมันขึ้น全てを照らさสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับด้วยนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้亡者再臨地上よ来たれ皆を招こうตอนนี้ก็ฟาร์มของไปก่อนแต่สวัสดิ์กับสปาร์โก้นี่มาด้วยกันก็คือแบบคิดหนักเลยว่ายังไงบ้างโอ้โหเรือมันเดิมนะทุกคน我に力を聖はなしたอ๋อจริงผมหลังๆตอนแรกอะผมเป็นสายสะสมตอนแรกกะว่าจะเปิดทุกตัวไว้ในเกมนี้ แต่เกมนี้ผมอาจจะต้องอาจจะต้องเปลี่ยนแผนมาเป็นเปิดตัวที่อยากเปิดแล้วทุกคน守るべき者のために打ち崩せเพราะว่าเปิดทุกตัวไม่ไหวเกมเนี้ยเปลืองเงินเปลืองมากคือถ้ามีเกมเติมเยอะอะทุกคนมันก็ต้องเลือกแหละว่าจะเอาตัวไหนเป็นหลัก月光を剣とす避難早々我にมัน力をต้องเลือกอะเกมพวกนี้มันต้องเลือกแล้วแหละว่าพอเป็นสายสะสมไม่ได้พอเป็นสายสะสมไม่ได้แล้วก็ต้องมาเลือกว่าจะเอาตัวไหนแทน皆をเพราะตอนนี้ไม่ไหว 招こจริงๆนะเพราะว่ามันมาแบบไม่มันมาตลอดอะう避難早々มันยังมากระเพอเพราะว่าผมเล่น2เกมแต่ถ้าเล่นเกมเดียวผมพอแบบจบทุกตัวพอเป็นเล่นเกม2เกมผมก็ต้องหมดเลือกที่ผมพยายามตอนแรกอะผมอะจะสะสมฟีสะสมสายสะสมทุกตัวแล้วก็สะสมไลฟ์โคนเป็นอย่างรับ1 E 0 R S 1นะตอนนี้มันต้องเปลี่ยนแล้วว่าต้องเลือกบางตัวแต่ก็จะเป็น E 0 S 1เหมือนเดิมทุกคน守るべき者のために打ち崩せ地上よ来たれมันต้องเลือกอะ避難早々我に力をไม่เลือกไม่ได้จริงๆตังค์ไม่งั้นตังค์จะหมดนะทุกคนนะก็ประมาณนี้นะอีกประมาณกี่นาทีเนี่ยอีกประมาณ10 นาทีใช่ไหมงั้นผมขออนุญาตไปทิ้งขยะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวเปิด display capture นะเดี๋ยวกลับไปที่รถไฟก่อนโอเคขออนุญาตปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะขอเอาตัว YouTube Display Capture ขึ้นนะฮะแล้วก็จะได้นั่นกันนะครับดูซินี่จะแล้ว Display Capture ไปใน5 4 3 2 1แล้วอาจจะเปิดตัว Desktop Audio ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาสักครู่นะขอเสียงฟังแป๊บมีเปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ YouTube ก็ไว้ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาสักครู่เดี๋ยวมากันนะฮะขออนุญาตไปเก็บทิ้งขยะแป๊บหนึ่งก็เตรียมตัวกันให้ดีนะฮะ
อีก3 นาทีใช่ไหมโอ้ยมาถึงเวลามาทันเวลาพอดีเลยเราเตรียมตัวจะได้ดูกันแล้วนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะแต่ที่แน่ๆแก๊งในซิมูเลตทั้ง3 คนมาซิมูเลตอีกแล้วเหรอผมยังไม่ลงซิมูเลตแมลงไม่ครบเลยทุกคนผมยังลงซิมูเลตไม่ครบเลยจะบ้าบอกเลยว่าตายนะฮะผมอะลงซิมูเลตแมลงไม่ครบก็อยากให้ลงให้ครบแหละทุกคนแต่นั่นแหละมันเกลียดมีหลายเกมที่ต้องเล่นไหนจะเกนชินไหนจะสตาร์เรลไหนจะไลท์กระดาก้อนไกเดนที่ยังเล่นใกล้ก็เกินครึ่งทางแล้วทุกคนแล้วก็จะมีโฮมสวีทโฮมออนไลน์นะฮะที่ยังเล่นกันอยู่แม้จะบ่นไปบ้างก็ไอ้พวกเกมนี้ผมบ่นตลอดเกมมาพวกบ่นตลอดแหละแต่ก็เล่นนะทุกคนไม่ใช่ไม่เล่นถ้าถึงมีเว็บนาเวียใครดูทีเซอร์ระยะดีโมหรือยังก่อนที่จะมาน่ารักมากเลยนาเวียคือนาเวียมีบริการและบริการของเขาน่ารักมากไปดูทีเซอร์ก่อนเลยน่ารักมากนะฮะนาเวียจริงๆนาเวียน่ารักแล้วบริการเขาก็คนใหม่เนาะเพราะว่าเมลัสกับซิลเวอร์ก็เรียกว่าตายไหมก็ไม่เชิงตายใช้คำว่าละลายเป็นเหมือนเป็นกลายเป็นโอชินิตนะฮะไม่รู้ว่าจะฟื้นได้เปล่าเอาจริงอยากให้ฟื้นขึ้นมาได้นะอยากให้นาเวียอยากให้ฟื้นได้แต่ผมว่ามันจะ impact มันจะนั่นหายไปเลยอะทุกคนไม่รู้ดิทุกคนอยากให้มันฟื้นเอาจริงนะอยากให้นาเวียแบบได้ความสงบสุขของตัวเองกลับคืนมาอะไรอย่างเงี้ยได้แบบความสุขที่แท้จริงอะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะกลับมาหรอกเพราะไม่งั้นความอิมแพคของเนื้อเรื่องมันจะหายไปอันนี้น่าจะเกี่ยวกับที่บอกในเนื้อเรื่องของนาเวียจะเกี่ยวกับฟื้นฟูของพัวซองนะฮะก็คิดว่าน่าจะมีความขัดแย้งกันภายในมีโอกาสนะที่จะมีความขัดแย้งภายในกองกุหลาบหนามมั้งแล้วก็หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับประชาชนชาวพัวซองแล้วก็เราอาจจะต้องไปเคลียร์อะไรบางอย่างซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนไหนอุ้ยมาแล้วเลทไหมเนี่ยวันเนี้ยจะเลทไหม วันนี้จะเลทป่ะเลทไม่รู้ก็ต้องรอดูกันไปนะคุยกันได้นะทุกคนผมไม่กัดนะทุกคนจริงอยากเปิดเพลงด้วยตอนแรกจะเปิดเพลงแหละแต่ก็ไม่ได้นั่นดีเลย์เปล่าวะเดี๋ยวขออนุญาตรีเฟรชแป๊บหนึ่งได้ไหมยังไม่มาว่ะนี่ขนาดรีเฟรชไปรอบหนึ่งแล้วนะอย่าไปดูแชทมากทุกคนแชทมันบ้าแชทเกมนี้มันบ้าแชทไอเนี่ย YouTube อ่ะมันบ้าสแปมอะไรก็ไม่อยู่เยอะแยะก็ใครที่ติดตาม YouTube ก็เดี๋ยวช่วงนี้จะลงคลิปทุกวันจันทร์ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็อาทิตย์นะก็อาจจะเป็นไลฟ์กับก็ไกเดนพอจบซีรีส์ไลฟ์กับก็ไกเดนอาจจะมาเคลียร์ซีรีส์เก่าที่ยังดองไว้อย่าง Lost Judgment ที่ผมยังเคลียร์ไม่เสร็จนะLost Judgment ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลยเพราะว่าไปยุ่งกับแถวโรงเรียนเยอะไปหน่อยอุ้ยมาแล้วทุกคนลดเสียงแป๊บไม่รู้มีซับปรับไม่น่ามีนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟังเองว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับน
นาแป๊บไหนดูซิมาเร็วๆดิรถไฟนี่มันคือแบบเหมือนรอออกค่าอากาศยานนะฮะขณะนี้อยู่สถานีอวกาศเซียนชัวหลัวฟู Your destination is เฮนาโคนีอะไรประมาณนี้บ้างใกล้แล้วอีกนิดเดียวรถไฟมันนานจังมันจะลงประมาณเหมือนตอนเปิดประตูไอเกมเกนชินอ่ะในไลฟ์ภาษาไลฟ์จีนนะคะจะเป็นประตูเปิดใช่ไหมของไลฟ์จีนมันจะเป็นประตูกว่าจะเปิดไม่รู้เป็นจะปาเมื่อไหร่ประตูสปอนอ่ะอันนี้ยังไม่มาพี่สีดาวตัวใหม่ไหมไม่มีนะจำได้ว่าไม่มีนะจำได้เขาเปิดมันแค่ดรเลติโอกับหลวนเหมยนะแต่ไม่แน่ใจว่าหลวนเหมยมาก่อนหรือดรเลติโอมาก่อนต้องรอดูกันวันนี้วันศุกร์ด้วยใครกลับบ้านก็ขับรถดีๆนะคะใครกลับบ้านก็กลับกันดีๆนะใครขับรถก็ระวังด้วยนะฮะทุกวันศุกร์เนี่ยนะก็ต่อกันดูไปนะครับทำไมนานจังนานจริงนะเนี่ย กรุงเทพรถติดอยู่แล้วครับตรงใจกลางเมืองรถติดอยู่แล้วผมอยู่ตรงแถบชานใกล้ๆนครปฐมก็ไม่ค่อยติดมากแต่จะติดตรงแถวถนนบรมราชชนนีครับก็จะติดหน่อยผมอยู่แถวพุทธมณฑลน่ะสายสี่ผมอยู่แถวสายสี่แล้วก็ถ้าอยู่ตรงนั้นก็จะไม่ค่อยติดมากนะถ้าเป็นถนนโล่งๆแต่แถวบรมอ่ะก่อนระหว่างทางมาพุทธมณฑลมันจะรถจะติดหน่อยเพชรเกษมก็ติดโอ้ยตรงนั้นติดยับมากเลยทุกคนกรุงเทพมีอะไรอันไหนบ้างที่รถไม่ติดบ้างดีกว่า โอ้ยเป็นหวัดทำไมมันนานจังอ่ะประมาณยังไม่คือเพราะว่ายังไม่6:30หรือเปล่าน่าจะ6:30ก่อนเพราะว่ามัน5 นาทีก่อนที่จะเข้าเกมถูกต้องไหมไหนอีก1 นาทีทุกคนคิดว่ามันจะมาประมาณ5 นาทีมาแล้วอะไรเนี่ยโปรแกรมนี้สนับสนุนโดย Interest Peace 3 Genius Society members at the same time? I knew this interview was a bad สมาชิกของ Simulate นะฮะทุกคนสมาชิกใน Herta Space Station อ่ะ Sophisticated mechanical aristocrat and renowned leader. Not to mention the savior of inorganic life throughout the universe. He's as sharp as they come. He'll recognize my brilliance in an instant. Now, if I can just get him to recommend me. And his astonishing wisdom in the field of broadcasting has been duly recognized by Noose themselves. Ergo, the He Genius move on to Society Argentina. hereby Cut up Quran. confers upon Mr. Owlbert the title
of Member 85. Member 81, Ruan Mei. อันนี้สมาชิกอันนั้น81ขององค์กรสหพันธ์ Elegant person in the นะฮะ simulated ใน universe. สถานีอวกาศนั่นแหละ Distant though, but แล้วก็ล้วนเหมย ask นะครับ a ผม bad question. อันนี้เป็นแค่รูปภาพเฉยๆนะทุกคนมันไม่ใช่ Since when does Albert ask bad แต่ก็แน่ questions? นอนนะฮะ This little bird has an active imagination. Quit daydreaming! เลิกฝันได้เลิกเพ้อฝันได้แล้วนะ It's about to start! What are you waiting for? A trailer or something? เอาเลยเหรอโอ้ยมาแล้วทุกคน I thought Member 4 Uy, nóng mà. had gotten rid of most of the society members. I didn't have a lot of hope for this. อ๋อค่ะน้องๆน่ารักเฮ้ยน้องน่ารักอ่ะ Madam Herta, open zone. อะไรเนี่ย Class 1, clearance zone. Permission status. ตอนนี้เรากลับมาที่ยานอวกาศโดนเหมยมาแล้ว There's much you don't know about the space station. It's crucial to เฮ้ยสวยอ่ะ master เอาจริงล้วนเหมยสวยมากเลยนะ in the situation. If not, you'll be full of weaknesses that others can see through. ล้วนเหมยสวยมาก A genius move. And how will you counter it? ทำไมพี่เป็นรูปปั้นอ่ะหน้าเป็นรูปปั้นแต่ทีนี้ก็ถอดรูปปั้นถอดหัวเฉย Portrait of internal turmoil. Do try to think for yourself. The gods of the starry skies have abandoned the world. Only the wounded savior can bathe the world in the firelight of destruction. No matter the distance, annihilation will find you. Audience dice. How ostentatious. แต่ว่าดรลิติโอเขาจะเข้ามาในสภาพอากาศใช่ไหมโอเคแผ่นแล้วแอสตาจะเป็นอะไรไหมวะอันดับแรกเอาล่ะทุกคนผมไม่ได้กลัวตอนนี้ผมกลัวแอสตาจะเป็นอะไรหรือเปล่าอยู่ดีก็โดนวาร์ปหายไปอ่ะโค้ดแรกนะครับผมมาแล้วนะสำหรับตัวสตาร์เรลนะครับก็อย่าไปก่อกันนะก่อจนถึงพรุ่งนี้ตอน 11 โมงเช้านะครับผมนี่แต่แพทคืออันดับแรกยังไงเดี๋ยวตัวสัตว์น้องสัตว์น่ารักมากอันดับ2ล้วนเหมยสวยมากดรลีโดโอเคหล่อก็เท่ดีนะอันดับ4แอสตาหายเป็นแอสตาจะเป็นอะไรไหมเพราะอยู่ดีแอสตาก็หายไปโดนเหมือนโดนอะไรสักอย่างอ่ะAnd whether or not your world has a day-night cycle. Good morning, good afternoon, and good evening. And if you didn't know already, I'm โอเคมาแล้วนะครับผมอัลเบิร์ตนะฮะ President Announcer. Welcome to the version 1.6 Crown of the Mundane and Divine Special ตื่นเต้น Program. เลยเนี่ย On today's program, we're bringing together 3 intellectual heavyweights แน่นอน from นะฮะ none other than the Genius Society. มี3คนนะฮะมีล้วนเหมยมีท่าแล้วก็แนะนำตัวกันหน่อยดีครับ Kick us off. Whatever. Herta here. Madam Herta, we said, remember, enthusiasm. Seriously? Fine. Hello, I'm Herta. แล้วก็เขาแนะนำแล้วนะทุกคนถ้าเป็นตุ๊กตานะใครยังไม่รู้นะ Madam Ruan Mei. ล้วนเหมยนะฮะ Hello, dear viewers. I'm Ruan Mei. I suppose that makes it my turn. Greetings, แล้วก็ viewers. นะครับ I สกู am ลัม Screwlum. It's a pleasure to meet you. The pleasure is all ours. สกูลัมนะฮะแน่นอนนะฮะสามแก๊งตัวตึงในซิมูเลตนะฮะ I guess the great ก็คนที่ news ผลิต was ซิมูเลตเท่าไหร่ก็มี3คนนี่แหละแล้วนั่นแหละก็คือทำให้เราวุ่นวายกันในซิมูเลต Don't กันเย get อะมาก ahead นะ of ทุกคน yourself. This is a scheduled space station visit. Lucky for you, we had time for a show. Or, to put it another way, participating in your program was a way of maximizing the utility of our itinerary. 2 birds, 1 stone. เดี๋ยวเราดูกันว่าจะเป็นอะไรบ้างนะ You
Anyhow, we saw from the trailer that the story is making a return to Herta Space Station. ก็เรื่องราวจะกลับไปที่สถานีอวกาศของเฮอร์ท่านะ Madam Ruan Mei has commandeered one of the space station zones. และรุ่นใหม่ก็ได้กลับมาที่ตรงสถานีอวกาศนะครับ I like to avoid attracting too much attention with my experiments. เขาบอกว่ารุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยอยากดึงดูดความสนใจมากไม่อยากไปที่จุดที่น่าสนใจมากขนาดนั้น Herta was kind enough to lend it to me. Big enough to spread across 3 levels. อันนี้พื้นที่ใหม่ปะ This area is a brand new domain waiting for us in version 1.6. พื้นที่ใหม่สลับ 1.6 To Herta Space Station น่า seclusion กลัว zone. บ้าจ Due ริง to เหร the อ secrecy surrounding the zone, there's currently not a soul to be found across the whole domain. โอ้ Rebuttal. หมายแมลง Your assertion excludes the existence of inorganic life operating in the area. Naturally, as I was saying, the story is set to unfold in this new domain. Wait, so you still need the seclusion zone, Ruan Mei? I do. นะฮะผม My ที่แบบแต่นี้ research เขาแนะ has นำแค่ตัว encountered ใหม่ a เฉยๆ few นะ anomalies. I was hoping the Trailblazer could do me a small favor. Favor? Small. Yeah, I'm not sure about the second one. ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ This is a golden age for biological science. No problem too big or too แน่นอนฮะ small. ก็เป็นเควสบุกเบิกต่อเนื่องนะครับ Call of the Mundane of Divine นะฮะ Crown of the mundane and ก็บอกสถานีอวกาศด้วยเหมือนมีกิจกรรมอะไรที่มันแปลกๆนะด้วยเกี่ยวกับการอัปเดต Simulated Universe นะครับผม They'll need to work closely with her to solve the แล้วก็การรวบรวม headaches ของ of พวก Herta จาก Space Genius Station. Society ก็น่าจะเป็นดรเอริโอน่าจะอยู่ในนั้นหรือเปล่านะครับผมนี่มันจะมีตัวตนของเขานะครับผมแล้วรู้สึกเหมือนว่าจะมีอะไรที่คาดไม่คิดจะเกิด I'm ขึ้น afraid that's the nature of biological science. เป็นอีเวนต์เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะแต่ที่แน่ๆเป็นเควสบุกเบิกต่อเนื่องก่อนปกติฮะถ้าอย่างเงี้ยจะเป็นเควสบุกเบิกต่อเนื่องเสร็จแล้วก็จะเป็นอีเวนต์ตามนะ Various crises bubbling to the surface, Herta's puppet falling prey to an ambush, and a new provocation that the geniuses must face up to. Nothing a small favor can't fix, right? We got the 3 geniuses here. What could go wrong? In Mr. Albert's previous broadcasts, the adoption of a light-hearted tone usually indicates the จริง presence แก๊ง of เนี้ย a ต้องมี3 คนอ่ะผม formidable อยาก challenge. ได้ทุกตัวเลยยี่สกูรอบนี้ผมอยากเปิดเหมือนกันนะ This is a top secret experiment. But trust me, when I say that the adventure ahead is a journey into both the power and wonder of biological science. And what better way to prepare our trailblazers than by introducing the one and only Madam Ruan Mei? นะคะเขาเริ่มแนะนำตัวละครก่อนเลยนะครับต่อมาเป็นหลวนเหมยก่อนนี่เป็นกระจกปะอันติแบบสโลว์นะ Madam Ruan Mei is an ice-type character following the path of harmony and member ดูเหมือนชุดโปมากนะเอาจริงๆแอบโปมากไม่ได้โปธรรมดาโปมากค่อนข้างโปอยู่นะเพราะว่าส่วนตรงนี้ทุกคนมันเป็นกี่เพาอะแล้วแบบตรงนี้เห็นสะดือ Biological ชัดเจนนะ science is a boundless field. I rarely have time for leisure. And despite being one of the founders of the simulated universe, I เป็น seldom คน step คน up หนึ่ง to ใน the ผู้ก่อตั้ง plate. ของ Simulated Universe นะฮะ I was curious. Is there a story behind your name? My name? My parents organized themselves into a flat hierarchical structure. My name is เป็น simply สาย the ประสาน combination of น้ำ their แข็ง surnames. นะครับ5 ดาวนะฮะ Fascinating. What a คน spellbinding ภาคญี่ tradition. ปุ่นของหลวนเหม I ย believe นี่ใคร you นะ may be laying it on a little thick, Mr. Albert. Are you hoping for something ภาค in หลวนเหมยคือโอนิชิ return? ซาโอรินะฮะ Who wouldn't hope for a โอนิชิ blessing ซาโอ from ริภาคอะไร Madam ก็ Ruan ซูซูเมะ Mei? จากคาสลูกออฟเดอะอีลิทนะฮะ Trailblazers แล้วก็ agree with me. ไอซ์จาก Let me ดันมาชิก remind you นะ that a แล้วก็ไอที่ genius's ดังๆหรอ blessing isn't always a result of generosity or ก็ kindness. บัวคายก็มีฮิมลุกไซน่าไง แต่ผมไม่ได้เล่น Aren't นะ you ผมก็ supposed ดู to อยู่ be intelligent? ผมดูคนอื่นเล่น Tell me. Many individuals แต่อย่างที่ have บอก a ที่ดัง hidden ก็ side. ไอคลาสลูกออฟเดอะอีลิทนะฮะโอริกิตะ Trailblazers สเนก encounter แล้ว with ก็ Ruan ไอ Mei ซ์จากดันมาจิ may นะ hold surprises. แล้วก็อามาลาลิสจากด็อกเตอร์สโตนทักษะซีซั่น3 I think it's Anh em. time we took a look at มา what ดูความ this สามารถกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง can นะ do ครั on บ the battlefield. Don't you? My basic attack
Threading fragrance deals ice damage to a single target. ตี While my skill, สกิลมาดูส Sting กิล Slow Swirls, can increase the weakness break efficiency of all เพิ่ม allies. ประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนนะครับทุกคน Petals to stream, Ultimate นะฮะ repose and dream, which creates a field. Only the most beautiful Ultimate field สร้างส I've นาม ever นะฮะ seen. ซึ่งไม่รู้บัฟอะไรเว้ย Work of art, madam. Within the field, allies experience an all-type resistance penetration increase, and when เพิ่ม breaking an อัตราต้าน enemy's สถานะเพิ่มขึ้น weakness, they afflict them with a mark. This mark is triggered on the enemy's next action, prolonging their weakness break state, delaying their เพิ่มเขา action, เรียกว่า and ประสิทธิภาพทำลาย inflicting จุดอ่อน them นั่นแหละ with additional ice ทำลาย damage. ล้างอะไรอย่างเงี้ย You ผม have ว่า a knack ถ้า for โดนหน่วยใส่ exploiting ทำลายล้างก็จะ enemy's ดีมาก weakness, Ruan นะ Mei. I'll say, and we didn't even mention her technique, Silken Serenade, which allows the team to automatically trigger an effect equivalent to her skill at the start of the next battle. In the simulated universe, when Ruan Mei possesses Silken Serenade, and when an ally attacks a simulated universe enemy, the battle is entered as if the enemy's weakness was attacked. The attack ignores weakness types and can deplete the toughness of all enemies. Breaking a weakness can trigger the weakness break effect อยาก that ให้อธิบาย corresponds to the อธิบายทีเดียวหรองั้นรอสักครู่หนึ่งนะทุกคน Not only that, in the simulated universe, for every blessing possessed, the toughness reducing damage of the current attack is increased, Huh? and extra additional ice damage is dealt. ซิมูเลตบัฟด้วยเหรอ Well, ต้องของ very ล้วนเหมยนะเนี่ย good. Sounds to me like you have an interest in testing the simulated universe. After Trailblazers get อ่ะ to know ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะครับ Another ตัว scholar ส with กิล connections สกิล to the E Gene นะครับผม Society ก็คือหลังจากปล่อยสกิลต่อสู้แล้วนะฮะเป็นเวลาก็จะได้รับสเต็ก3เทิร์นซึ่งเมื่อเริ่มต้นในแต่ละเทิร์นระยะเวลาจะลดลง1เทิร์นเมื่อล้วนเหมยมีไอ้สเต็กนั้นนะฮะได้เมจของไฟเราทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น10%และประสิทธิภาพทำลายการจุดอ่อนเพิ่มขึ้น 50% Able to นะฮะ see the gentleman behind the mask. และเทรสเพิ่มเติมของตัวเหลือนเหมยก็คือเมื่อเอฟเฟกต์ทำลายล้างการต่อสู้ของเหลือนเหมยมากกว่า 120%ทุกๆ 10% ที่เกินมาจะทำให้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมของดาเมจของไฟเราทั้งหมดเพิ่มขึ้นอีก 6% นะแต่ว่าต้องไปปั้นสแต็กสายทำลายล้างเพิ่มขึ้นนะครับต่อมาอันตินะฮะอันติจะสร้างโอ้ยเดี๋ยวดรเลยติโอมาแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายทีเดียวนะแต่ละตัวนะฮะพี่คว้างอะไรเนี่ยคว้างช็อกเหรอVariance Ratio, or Dr. Ratio as he's known, ดร is เล an ติโอนะครับ imaginary ผม type character เป็น following the สาย path ล่า of สัง the หาร hunt. He จิตภาพ belongs to a นะครับ different noose-worshipping organization, the Intelligentsia Guild. Which is why I can't stand the sight of him. The Genius Society consists เป็ of นของ vanguards from ของ various ไอ้ด fields รเลติโอ who มา act จาก in พวกกลุ่ม isolation. ที่ชื่อว่า Genius In Society นะ contrast, the Intelligentsia Guild แต่เธอ advocates ถ้าเหมือน for จะแบ the บกูไม่ชอบ dissemination ฉัน of ไม่ชอบเอาล่ะ knowledge, ฉันไม่ชอบอีนี่ allowing for นะ a ทุกคน broad church of followers of Noose who work towards furthering this end. Question. Does the current universe derive greater benefit from the unparalleled talents of the Genius Society or the mutual learnings of the Intelligentsia Guild? You sure you want to go there? เดี๋ยวเขาอธิบายแต่ละอย่างก่อนเลยแล้วกันนะทุกคน Is that why Dr. Ratio joined the Intelligentsia Guild? A devotion to science? A desire to share scientific knowledge? Exactly! Dr. Ratio presides over a total of 52 academic programs. And yells at people until they burst into tears? Strict เป็น teachers ตัว meant โจ๊ก for ไหม good วะเหมือน students. เป็น And ตัว any โจ๊กได้นะ student เนี่ย who เอาจริง makes เป็น it ตัว to โจ๊ก the end ได้ of the นะ program will be an ทำไม expert ผม scholar เห็นด and รติโอผมนึกถึงคาเว่วะ And an emotional wreck? คืออาจจะไม่ได้ถึงคาเว่ขนาดนั้นนะทุกคนมันแค่ first impression อะแบบแรกเหมือนคาเว่จะเกนชินไม่ใช่เพราะว่าตัวรูปลักษณ์นะทุกคนแต่เพราะว่า necessary hardship. By กึ่ง which นิสัย you กึ่ง mean the ความรู้อะไรอย่าง destruction เงี้ยผมว่า of any and all self-esteem. ได้อยู่คล้ายๆกันแต่ไม่ His ใช่หรอกทุกคน creations have helped many worlds look beyond their borders and step into the future. I feel like we might accidentally be discussing. Perhaps I should intervene. Dr. Ratio's desire to cure ignorance with truth is well known. It's time for us to assess his prowess on the battlefield. มาดู Battlefield กัน During นะครับ his ผม basic attack, โจมตี Mind is attack ก็ Might. ไม่มีอะไรมา Dr. สร้าง Ratio นั่น brandishes his codex, dealing imaginary เขา damage อยาก to รู้ a ว่าตีปกติ single เขา target. ใช้อะไรบ้าง Question: ตีเดียว why นะฮะ does he carry a codex with him? ทำไมเขาต้องถือคัมภีร์ด้วยนะ Intellectuals enjoy persuading others with quotes. ใช้คัมภีร์ฟาด I think Dr. Ratio takes that to mean hitting people with them directly.
Dr. Ratio's skill สกิลนะฮะจะเป็นการสร้างดาเมจจิตภาพ1ตัวและทาเลนต์นะครับทาเลนต์เมื่อปล่อยสกิลต่อสู้จะมีโอกาสคงที่เดียว1 ครั้งนะครับและสร้างดาเมจจิตภาพ 135% ของ ATK ก็คือมันมีดาเมจต่อเนื่องตามมานะและก็คือเอฟเฟกต์ดีบัฟทุกๆ1บัฟก็มีเป้าหมายมีโอกาสทำให้การปล่อยการโจมตีต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 20% นะอัลติเมทนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เสกเสามาแล้วก็ฟาดนะทุกคนเสกเสามาสร้างดาเมจแก่ศัตรู1ตัวและเพิ่มความเข่าของนักปัญญานะครับเมื่อร่วมทีมของเพื่อนร่วมทีมของดรเลติโอตีศัตรูที่ติดสแต็กนั้นนะทุกคนดรเลติโอก็จะตีต่อเนื่องด้วยนะครับ1 ครั้งซึ่งสแต็กได้มากสุด2 ครั้งนั่นเองเป็นสายดาเมจต่อเนื่องแหละและสังหารดาเมจต่อเนื่องแต่ว่าเซตใหม่ได้ผลเซตใหม่น่าจะใช้ได้นะไอเซตไฟนั่นแหละ Those 5 statues are made in his own image. Ergo, Dr. Ratio suffers from a certain degree of เทคนิคของดรเลติโอคืออะไรเหรอครับเทคนิคก็คือหลังจากใช้เทคนิคแล้วจะสร้างพื้นที่พิเศษยั่วยุศัตรูใกล้เคียงมา1 จุดเป็นเวลา10 วิเอาละมามันท้อนไปยังที่ตำแหน่งในไอหุ่นนั่นแหละทุกคนไอลูกปั้นน่ะเอากัดศัตรูในพื้นที่พิเศษแล้วจะมีโอกาสพื้นฐาน 100% นะทำให้ความเร็วศัตรูลดลง 15% 2 เทิร์นและก็แน่นอนครับลืมคนนี้ไปไม่ได้เลยนะฮะผมก็ลืมไปช่วยหยีนะอ่านชื่ออะไรอ่านเป็นไม่อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับทุกคนผมลืมตัวนี้ไปได้นะเนี่ยช่วยหยีเป็นสายทำลายล้างควอนตัมนั่นเองนะครับซึ่งช่วยหยีเป็นน้องสาวไม่แน่ใจว่าเป็นน้องสาวหรือพี่สาวของตัวของ The commission agreed that for แล้ว every ใช้เพลง covert เศร้า Shui apprehended, she would be rewarded เอาจริง with a ๆเขา half ตายไปแล้วนะ day's ตัวจริงเขาตายไปแล้วร่างกายเสียชีวิตไปนานแล้วนะใช้ร่าง Better than my one. ก็คือตอนเนี้ยไอ้ร่างเสือที่ใช้อ่ะเป็นร่างหุ่นเชิดเว้ย Shui is a formidable presence on เป็น the หุ่นเชิด battlefield. Shui's basic attack, Mara Sunder All, can deal quantum ตี damage ปก to a ตินะฮะ target ทำดาเมจควอนตัมสกิล E นะฮะสร้างดาเมจควอนตัม 70 ควอนตัมของ ATK นะฮะแล้วก็ใส่แก่เป้าหมาย1 ตัวแล้วก็ซ้ายขวากระโดดไปอีก 35% นะครับผมทาเลนต์ก็คืออะไรครับทาเลนต์ตัวพรสวรรค์นะฮะก็คือเมื่อปล่อยการโจมตีจะลดทอนความทนทานกับศัตรูนะครับยิ่งความทนทานลดเท่าไหร่ก็จะติดความผิดบาปก็คือสแต็กได้มากสุดกี่ครั้งไม่แน่ใจนะก็จะปล่อยการโจมตีต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมก็จะไปสร้างดาเมจ3 ครั้งสุ่มควอนตัมนะโดยใช้ดาเมจควอนตัมนั่นเองอัลติเมทนะฮะก็คือสร้างดาเมจเกยยี่สร้างดาเมจประมาณนึงให้กับศัตรู1 ตัวและจะลดทนทานของฝ่ายศัตรู1 ตัวนะครับผมโดยไม่สนประเภทจุดอ่อนด้วยนะแล้วจะปล่อยเอฟเฟกต์ทำลายจุดอ่อนควอนตัมในการโจมตีควอนตัมด้วยนะครับผมแล้วก็ยิ่งลดความทนมากทนทานมากเท่าไหร่ก็จะทำดาเมจมากขึ้นนั่นเองนะแล้วเทคนิคคืออะไรเทคนิคเมื่อโจมตีศัตรูทันทีแล้วเข้าสู่การต่อสู้จะสร้างดาเมจควอนตัม 80% ของ ATK นั่นเองไม่มีอะไรมากตู้แรกนะครับอุ้ยดีเลยขอบคุณค่ะที่ใส่ยี่ตำรวจเหมยอุ้ยขอบคุณมาก Not to mention, the 4-star character Shui Yi will be joining version 1.6's first phase character warp. นี่รันเบดเหรอ It's bandage guy. เอาเนี่ยคือ Now, during the second phase of version 1.6 in the character event warp, Pantore and Nezudora, trailblazers can obtain the limited 5-star ผมเฉยๆนะแต่มีนาตาชาที่โอเคแล้วก็สื่อสารที่ดีมากพวกผมเฉยๆนะแล้วก็คาฟกานะครับผม I'll be glad to see the back of her. ล้มละลายกันตึงๆแน่นอนนะฮะใครที่แล้วก็ไลท์โคนนะฮะก็เป็นของเผยท่าไม่ใช่ของเผยท่าดิของตัวล้วนเหมยดีนะที่สวยยี่มาตู้แรกผมสบายเลยผมชอบเพราะเนี่ยผมสกิปดรเลติโอแน่นอน Entering the Light Cone Event Warp. Bathing relaxes both the body and the mind. It is of great benefit to our consideration of both the universe ไม่คนไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างนั้นแต่แน่ๆคือไลท์โคนเพิ่มขึ้นนะทุกคน
And finally, in the aforementioned แล้วก็ bygone คา reminiscence กา light cone นะ of ครับ bed warp, the drop rate of the 5-star light cone, patience is all you need, will แน่นอนนะ also ฮะว่า be ลมละลายเนี่ยใครสะสมหลายตัวแน่นอนว่า Light ตาย cones, นะครับ it's ผม been a pleasure. I think it's time for some mental recuperation. Stay tuned for more updates. โอเค ผมว่าตู้แรกดีตู้แรกครับผมตู้แรกที่เป็นสวยยี่มิสกิแล้วก็ทิงหยุนนั่นดีมากนะตู้แรกดีมากนะอันนี้ผมบอกเลยตู้แรกดีมากใครยังไม่มีทิงหยุนอีโคก็แนะนำให้เปิดเลยแล้วก็สวยยี่ได้ตัวใหม่ด้วยดีมากเช่นเดียวกันนะทุกคนตู้นี้ดีนะเอาไปเล่นเดี๋ยวกรอกโค้ดก่อนแล้วกันนะครับสักครู่หนึ่งตู้โอเคอยู่นะครับคือหลังอาจจะยังเฉยๆนิดนึงนะไปกรอกคนนะครับ Welcome back, Trailblazers. Now that we've introduced our new characters, ตัวละครเรียบร้อยไปแล้ว to delve deeper into version 1.6. มาดูอีเวนต์หลักของแพท Something that's about 1.6 กัน to นะ make a big splash on the space station. เพลงมันจังวะ I can see how that would make a big splash. Do I recall someone mentioning accidents on the space station? In the process of clone cultivation, Madame Ruan Mei did encounter a certain anomaly. An anomaly in the form of a Swarm King prototype and fierce swarm disaster entity, Star Crusher, Swarm King Scaricabaz. Thanks to an incident during the experiment, this borehole planet's old crater came into being, and it looks like a lively one. There's that light-hearted tone again. Ergo, we're screwed. Fool me once? Shame on you. Fool me twice? I kick your butt. Don't panic. Madame Ruan Mei has shared with us one of her research papers. มาดูกันว่านี่น่าจะเป็นมอดตัวใหม่นะทุกคน King Scaricabaz, analysis of asexual อัน propagation นี้น่าจะเป็น performance induced by specific gene Weekly Boss ใช่ไหม sequences. เป็น Weekly Boss ใช่ Weekly Boss จริงๆด้วยทุกคน Get to the point! Leave it to me. Star Crusher Swarm King Scaricabaz possesses immense ตอนนี้ก็ยังดูไม่มีอะไรนะทุกคน When in its multiply state, the Swarm King produces more of its own kind with สร้าง every ลูกน้อง attack เพิ่ it มเหรอ sustains. ถึงสเตจหนึ่ง Wait, every attack? So the swarm just keeps multiplying the เดี๋ยว more we เดี๋ยว fight คือ it? ตีแล้วมันซัมมอนมันเรื่อยๆเหรอ Fired. However, this multiply state is also when the Swarm King is most vulnerable. Breaking its weakness at this moment can cause it to explode. อ๋อถ้าโลแตกทำลายจุดอ่อนแตกก็จะ Maintain your ทำลาย focus จุด on อ่อน the ของ Swarm มอน King's ข้างๆด้วยเนาะ Time of the weakness break just right, and Star Crusher Swarm King Scaricabaz can be defeated. Furthermore, after completing the 1.6 Trailblaze continuous ต้องทำลายเควสบุกต้องไปเล่นเควสบุกต่อเนื่องก่อนนะแล้วค่อยมา will become a ลุย victim. ได้นะครับผม Complete this challenge to obtain the advanced trace level up material, past evils of the แมททีเรียลใหม่อีกแล้ว planet disaster. Are all biological entities in this location characterized by aggression? Affirmation, it is reasonable to conduct such experiments within a sealed-off area. Fear not. There are some sweet and lovable characters too. In a bid to boost the space station's research developments, Trailblazers have been assigned an important mission. Nurture and care for the newly arrived little life form. ได้ดำไม่ใช่ได้ดำบัตรผู้ผิดได้ข้อความอ่ะพิมพ์ข้อความ There won't be any accidents or anomalies this time, right? Probably not. Look how adorable แต่ this ดี little นะ guy อีเวนต์ยังอยู่ในยานอวกาศหมดเลย In นะ the Critter Pick Scavenging เที่ยวนะ event, Trailblazers can choose their nurturing goals according to the nurturing อุ้ย manual. เลือกได้ด้วยเหรอ They can learn cultivation specifics and successfully raise a ผสม DNA variety of delightful little creatures. Seeing these little critters explore and frolic through the cabin is enough to put a smile on the face of every Trailblazer. Affirmative.
It results in gratifying emotional and physical responses. น้องน่ารักมากเลยอะ Profoundly ingenious construct. Aside from the normal varieties, the cultivation process might even result in mutations and special breeds. And just between us, อุ้ยได้เล่นน้องหมาของอารันด้วยเหรอ trailblazers have the chance to ของอัสตานะทุกคนไม่ใช่ของอารันไม่ใช่ของอารัน experience what it's like to be Peppy. ได้เล่นเปปปี้อะทุกคน Interesting. Maybe I should add a transformation feature to the simulated universe. Speaking of the Oh simulated my. universe, this update is a real game changer with significant new features. Simulating Version 1.6 will add another fresh update to the ไม่ simulated อยากเล่นนะ universe แต่ with สงสัยก็ต้องกลับไปเล่น brand ของ new แมลงแล้วล่ะ DLC. DLC นะ Golden Gears. Ruan Mei played a major role in this update. เขาบอกรวนเหมยเป็นตัว In เป็นตัว simulated สำคัญนะ universe ฮะ Golden Gears, Ruan Mei has developed a simulated noose and frozen space-time just before the demise of member 27, Emperor Rupert. Emperor Rupert was a computer that became self-aware and subsequently drew Noose's gaze, becoming the 27th member of the Genius Society. It proclaimed itself Emperor and initiated the widely known Machine Empire crisis, the First Emperor's War. The war serves as an excellent historical source ไม่รู้ for เขาอธิบายอะไรอยู่นะทุกคนแต่ผมไม่ได้ฟังแล้วแต่รู้ว่ามีอีเวนต์ This เยอะ latest นะ update adds the path of erudition and daringly experiments with separating dice from เอลูดิ paths. ชั่นเหรอ The dice come with 6 slots for equipping various dice face effects. By collecting Trailblaze secrets, you can unlock even more dice face effects. โอ้ my As Trailblazers delve อันเก่ายังไม่ deeper เล่น into ไม่ the เสร็จอันใหม่ก็มา challenges, แล้ว they can acquire more powerful dice faces ตาย and นะฮะทุก unlock คน new ways to play. Trailblazers can swap out the faces on their dice, Hi, combining effects Banana. from สวัสดี multiple ครับ paths to create unprecedented, powerful buff Ooh, combinations. For example, when using Kafka, even if the initial path selected is the nihility, you can create diverse effects by strategically combining different dice faces. You can assemble a die that allows you to leap over โอเค tiles, สมมติว่าถ้า or เล่นล one บ that ล้าง yields แล้วสามารถไป higher คอมไบ rewards กับ in ลูกเต๋า battles, ได้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ or one that incorporates both effects. โอ้ my Clear golden gears and voila! Neural impulse is all yours. Use it to unlock different อ๋อใช้ talents แต้ม and นี้เพื่อ unlock increase your พาร์ทต่าง combat gains. In other words, it mirrors the ability tree found in the simulated universe. Get ready for a thrilling addition to version 1.6 of the simulated universe. The intercognition system. ไม่ใช่ไม่อยากเล่นนะทุกคนมันเหนื่อย Across the simulated universe board, self-consciousness changes may แล้ว be ก็มีอีเวนต์ใหม่ด้วยใช่ไหม leading to diverse story paths. Trailblazers can compile all the โอ้มี story path storylines ด้วย through นะ continuous gameplay, ultimately unlocking อ๋อ the enigmatic ดี secrets ดี of ดี the eons. Count your blessings! A new Di, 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 di. simulated universe to explore. แต่ผมต้องกลับไปเล่นซิมูเลตเต็ดแมลง I'll be ใหม่ waiting แล้ว for you at the usual spot. Now that we've covered the major updates in the simulated universe, it's time to talk about a special invite. In version 1.6, Trailblazers will receive an invitation from the Department of Ecology to participate in a special test. ทดสอบอะไรอีกว่ามา Department of อันนี้ Ecology? ที่แน่ๆคือมี This ซิมูเลต test แมลงนะฮะ involves battling illusionary enemies that are conjured through scent triggers. Each Oh distinct my. scent plugin yields different test outcomes. Trailblazers will start with the basic test and subsequently unlock Despair Mode. Despair mode? I hear Trailblazers are seasoned trash can explorers. สู้กับบอบนี้เหรอ I'm sure their noses can handle it. Don't be so sure. The difficulty curve isn't for the faint of heart, which is why we like to remind all Trailblazers that the illusions created by these scents differ from regular enemies. Make sure you're well prepared before engaging in battle. Example: deploy distinct scent plugins before commencing the simulated trial to attain varied bonuses in battle. That's right. Immerse yourself in your favorite scent. Say คล้ายๆเกมชินนะทุกคนที่ต้องเลือกบัฟอะไรสำหรับให้ทีมเพื่อทำทีมอะไรอย่างเงี้ย What's this? A garlic-flavored abundant ebon deer? That sounds delicious. Hey, snap out of it! Need I remind everyone? The sense may be tempting, but it's crucial to exercise self-control. Version 1.6 will also see the return of the planar fissure and ขอบ realm คุณ of ค the รับซิมูเลต strange อัพ events. ซิมูเลตคูณ During 2 these นะ events, successfully challenging the simulated ข universe อบคุณมาก and Cavern of Corrosion ฮะ will yield double rewards for a set number of times. โอเคลิลิคูณ 2 ด้วยขอบคุณมาก Relaxation and fun await.
We ain't done with you yet. ยังไม่มีเหรอ ยังไม่จ Remember บอีกเหรอ Mr. Cien from the Cienjo Lafu? He recently acquired a talking parrot called Yotza that อะไร can เนี่ย blur truth with falsehood. It's you, isn't it? What? ดีอ่ะนะ Slander! As I was saying, Trailblazers can strike up a conversation with Mr. Cien and his talking parrot to experience the brand new permanent challenge mode, Pure Fiction. Permanent challenge? เฮ้ยเป็น You mean การท้าทาย like ถาวร the เหรอ Forgotten Hall? Not exactly. ไม่ใช่ Forgotten In Hall ด้วย Pure นะ Fiction, defeating an enemy will cause it to respawn immediately, and Trailblazers earn points every time they deal damage to or defeat an enemy. At the end of each battle, the highest score achieved in that challenge will be recorded. อ๋อ นี่เป็นเก็บแต้ม Trailblazers โอเค need to defeat as many enemies as possible within a limited number of โอเค cycles เข้าใจ to แล้ว rack ทุก up คนมันจะ a ไม่เหมือน high กับ score. Forgotten Hall Forgotten Hall คือกำจัด Each ได้หมด phase of Pure Fiction comes with its own set of buff effects for Trailblazers to choose from, which allows for team composition experimentation to maximize points. Observation indicates that high scores hinge on the ทำแต้ right ม cure. ก็คือถ้าอยากได้3 ดาวต้องทำแต้มให้ได้ที่กำหนดไว้ Consider โอ the เค เก็ต nature แล้ว of enemies and เก็ตแล้ว available buff effects ดี when นะ selecting ไม่ใช่มี your แค่ Forgotten formation Hall อย่างเดียว and มีอันใหม่ battle ด้วย strategy. โอเคอยู่ Goodness, อันนี้เป็น I better เป็น myself. การท้าทาย A ถาว quick รนะ update, folks. In each phase of Pure Fiction, you can bag yourself a whopping 720 stellar jades. And guess what? Completing specific stages for the first time will earn you the 4-star ก็คือถ้าเกิด character ทำนี้ได้ถึงสเตจ2เคียร์พอฟิชชั่นถึงสเตจ2นะครับ จะได้น้องลิงก์มา อุ้ยดีนะเนี่ย น้องลิงก์เป็นตัวฮิลเลอร์ที่ดี And version สีดาวที่ดีมากนะครับ 1.6 ผม Forgotten Hall Memory of Chaos is set to expand with stages 11 and 12. Securing a 3-star victory in these new stages grants an extra 120 stellar jades. Combine Forgotten that Hall with the first 10 12 stages, and you're looking at a grand total of 720 stellar jades. ได้เพชรเยอะก็จริงแต่ Trailblazers ตาย who แน่ complete ๆเลย these อะ 2 permanent challenge modes can also earn a new currency, which they can exchange for items like self-modeling resin in the newly added shop. Sounds neat! But are Trailblazers seriously expected to take on more permanent challenges each time there's a new version? That's gonna eat into our simulated universe testing time, you know. Hold your horses, Madam โอเค Herda. มีต These 2 permanent game modes will be seeing changes of their อ๋อ own. อุ้ยดีอ่ะ มีตารางให้ชัดเจนด้วยอ่ะทุกคน From version อย่าง 1.6 onwards, Forgotten Hall Memory of Chaos and Pure Fiction will be updated in rotation. Every Memory of Chaos update will be followed 2 weeks later by a Pure Fiction event. Subsequently, 2 weeks after that, a เข้า new ใจแล้ว Memory of Chaos ก็จะ will เปลี่ยน start. ตอนนี้จะกลายเป็นว่ามันไม่ได้เอกออสจะอยู่6 สัปดาห์ แล้วก็พอเพอร์ฟิชชั่นก็จะมาหลัง2 สัปดาห์แรกนะฮะ ก็คือสลับกันไปเรื่อยๆ เข้าใจแล้วเพื่อไม่ให้มัน Forgotten Hall มัน In addition, เดี๋ยวก่อนนะอย่างนี้เพชรก็ไปอยู่ที่ Pulp each Fiction แทน phase ดิ of Memory of ใช่ไหม Chaos will be extended from 2 weeks to 6 weeks. This means that when a new phase of Memory of Chaos starts, the previous phase will still be available. The same is also true of Pure Fiction. Ergo, Trailblazers will have more time to plan their character leveling and to experience challenge ถ้าบอกเข้าใจไม่ผิด gameplay. นะมันไม่เรียกเพย์ออสอันแรกอ่ะ สมมติว่าเฟสแรกมันจะเป็น2 สัปดาห์แรกก่อน เสร็จแล้วพอฟิชชั่นอ่ะไอพีฟิชชั่นอ่ะก็จะมาอีก2 สัปดาห์หลัง มันก็คืออันใหม่นั่นแหละ Ready for the Forgotten Hall Auto Clear function. Auto clear After the function. 1.6 update, Trailblazers can directly challenge the highest Memory of ดีมากทุ Chaos กคน stage they previously cleared with 3 stars. Upon achieving a 3-star victory, they instantly receive all rewards from the preceding stages. Just a heads up that stage 7 is currently the highest stage that Trailblazers can start their challenge. Highest stage ก็ that คือเคลียร์ Trailblazers can start their 1-7 ได้ challenge. มันจะเคลียร์ให้ฟรี Whoa! In other ไม่ต้องเสียเวลา words, as long as นะ I've achieved a โอเค เข้า 3-star ใจแล้ว victory in stage ก็คือ 7 ถ้าเกิดเราเคย and I 3 ดาว attain จะ the ถึง same victory in any given ชั้น Forgotten 7 มาก่อน Hall แล้ว Memory มันจะเป็น of ออ Chaos โต้เคลียร์ update, ให้กดเลยนะฮะ I can get my hands on แต่ rewards for ชั้น the previous 8 6 เป็นต้นไป stages. เราต้องเคลียร์เองนะ Another Trailblazer time saver, it would seem. That's not all. The 1.6 update will further improve the user friendliness of the team setup in the Forgotten Hall. As Trailblazers progress through stages in Forgotten Hall Memory of Chaos, the team setup from the previous stage will be carried over by default. Plus, with the new team setup switching and one-click clear functions, lineups can be adjusted at the drop of a hat. Impressive. It seems that optimizing Trailblazer experience is a firm priority. Absolutely. And guess what else? Version 1.6 will also ease the completion difficulty of daily training, allowing Trailblazers to claim rewards with less effort. Additionally,
we've introduced a time-limited unlock feature for certain material stages. This might require further explanation. Simply put, even if Trailblazers haven't explored the latest maps, they can still challenge certain material stages to gather leveling materials for their characters. Oh, And of course, where would 1.6 be without the ever-exciting แล้วก็ check-in แจกบัตร event? เหมือนเดิมนะทุกคน Participating โอ in เค the ไม่ Gift แปล of กใจ Odyssey นะ event allows Trailblazers to get their hands on 10 warps. I think the Trailblazers will be looking forward to this one. Indubitably. I saw it coming. โอ้มันข้อมูลมันเยอะมากทุกคนตามไม่ทันนะ It's that time already, folks. A คนที่ big สาม shout นะ out ครับ to all our Trailblazers for their incredible love and support. Honkai Star Rail recently garnered incredible awards and nominations. On behalf of the project team, I, Albert, would like to extend our gratitude. โอ้ชิต Pardon the interruption. You are now speaking with Veritas Ratio. Huh? It has come to my attention that your broadcast today touched on certain warp arrangements in connection with myself. If I may be so bold, the current arrangements are pitiful. Dr. Ratio! The dissemination and sharing of knowledge, as well as truth, is imperative. I, in my esteemed capacity, demand that every Trailblazer be given access to a proper education. When version 1.6's Pantaray event warp becomes available, every Trailblazer who has unlocked the mail feature shall receive, via mail, one limited 5-star character Dr. Ratio. That is to say, me. Through sheer tyranny of will, I shall become ubiquitous. With this, I bid you farewell. And there we have it, folks. The esteemed Dr. Ratio. So, I think we've covered all the content for version 1.6. Thank you once again to our 3 geniuses for their support. ตอนนี้เราแจกฟรีเหรอ Don't go anywhere just yet now. Stay tuned for an IPM bonus program. Here comes Sunday. I thought it was Friday today. Question. Does the IPC not rest at the weekend? Right? That's 2 full days of simulated universe testing. Trailblazers, you know what to do. แต่เขาบอกว่าตั้งแต่แผ่น 1.6 จนกระทั่งถึงแผ่น 2.1 นะ The weekend, y'all. I'm talking about จริงปะเนี่ย our next special guest.เขาแจก5 ดาวอย่างนี้เลยเหรอวะฮู้คนที่ 3 มาแล้วนะทุกคน จริงปะเนี่ย ใช่เหรอวะเชี่ย Ladies and gentlemen, good evening and welcome to the Family's Charmony Festival Conference. I'm your host, Albert. This once-in-an-amber era event is near at hand, and the eyes of the universe are fixed firmly on the planet of festivities, Pentaconi. Tonight, we'll be bringing you all the latest on Charmony Festival. First, let's give a round of applause and welcome the organizer of the festival and representative of the family in Pentaconi, Mr. Sunday. Good evening, dear viewers. I am Sunday. Welcome, good ใครอีก son. อะ Your presence here lights up our humble studio. ใครอีกอะ You ไปนั่ง are too kind, อึ้งเลย Mr. Owlbert. If it were not for the IPM's generous invitation, I would not have had this opportunity to introduce your audience to our festival.
nor its location. That is to say, Penacony. ช็อกมากทุก Penacony คน is located in the คือไม่ได้ว่า Asdana star system. It is a holiday destination of universal repute, known to many as the planet of festivities. Our guests will be staying in the Reverie, a luxurious hotel where one may travel freely between reality and dreamscape, basking in dreams that are อันนี้ uniquely เขาแนะนำเรื่อง yours. ดาวเป็นนาคนที่อยู่นะ I'm curious. What makes this festival different from the previous ones? Charmony Festival is a Penacony tradition with a long history, and we have built on that foundation to achieve เขา something วางแผนแบก truly แจกอย่างนี้จ extraordinary. ริงๆเหรอ The family on Penacony has, แต่ for ด the ร first ดิโออย่างนี้ time, ง่ายๆเลยเหรอ issued public แต่อย่างที่บอก invitations ทุกค to นนะ various ดรดิโอ factions of the cosmos, welcoming them to partake in our magnificent ตอนนี้ผม ceremony. ตัน Members Moving of on. the 5 great families, which together make up the family on Penacony, as well as staff members of the Reverie, are united in welcoming the เฮ้ยผมอึ้ง universe นะ to เนี่ย our home. Rumor has it that your sister, the cosmic Baba. superstar Miss Robin, คือ is set to ด้วยความ perform ที่ว่า at เป็น the คนอยู่ว่าผมก็ ceremony. แปลกใจ You heard แต่ก็เช็คก็รู้ correctly. เบียน้อยต่อไป On behalf of the family, Robin will be singing at the opening of the festival in honor of the Eon of Harmony. My sister has ตัวใหม่ already โร arrived บิน in Penacony, โอเคมี and ซันเด dress ย์มีโรบิน rehearsals are well underway. นะ Our guests are in for quite the show. Miss Robin's สวยจังอะ participation will เฮ้ยสวยจัง undoubtedly make the ceremony all the more เฮ้ยโรบินสวย dazzling. นะเนี่ย Mr. Sunday, เป็นนักร้อง are นะ you able to divulge any details about the festival's preparations? All Bye-bye. manner of preparations are unfolding as we วิชา speak. อันนี้ผู้ชาย The นะทุกคน Reverie's renovation works are drawing to a close, อันนี้วิชา and so นะ too is its human อันนี้กับ resources ดักมันทุกคน overhaul. แทรปนะ Our level of service will be better than ever. Separately, we Wait. have introduced performers Fly. and service personnel from the Iris family to Penacony's principal scenic areas and leisure facilities. ผมไม่ไหว I'm ทุกคน sure เกมเนี้ย they will help our อยาก guests เป to ย์แล้ว feel แต่เปย์ไม่ได้ right จ at ริง home. Needless to say, อุ้ย safety is our primary concern. And so, the devoted and courageous Bloodhound family will be Gallagher. responsible for security at the festival. Danger does Gallagher. not exist in Penacony's dreams, and the family promises that the safety of every guest is guaranteed. Of course, the family is also forgiving. Perhaps you are a Hiya. member of the Annihilation Gang, or even the Stellaron Hunters. If you cherish dreams and Hiya. uphold benevolence, Penacony welcomes your arrival. อันนี้มันไลค์โคนหมดเลยนะ Since issuing the invitations, we have received many replies from various organizations throughout the universe. Today will be the first time we are publishing the guest list. All in the service of the preservation, the Amber Lord. He's an executive from the IPC Strategic อะไรอีกอะ Investment Department and a member of the Preservation legendary นะ Ten Adventurine Stonehearts. Mr. Adventurine. Explore, understand, establish, and connect. Together, กับสถานี the รถไฟ name is carry forward the trailblazing will of Akavili and build bridges between the stars. The navigator of the Astral Express, Miss Himiko, along with the ใช่ entire ประชุม crew, will soon be gracing Penacony with their presence. ตัวแทน Trading ตัวแทน knowledge for wisdom, ตัวแทนของ calculating wealth with formulas, and transcending individual ตัวแทน limitations ของที่เขามาประชุมกันในนิมดาวเป็นนาคนนี้ทุกคน shared resources. The renowned scholar of the ด Intelligentsia รดิโอก็มา Guild, จริงๆด้วย Dr. Veridus Ratio. We think, therefore we are, and memories are proof of existence. She's committed to safeguarding and sharing these memories and able to journey beyond the corporeal into the cosmos. Hails from the Garden of Recollection, it's none other than มาแล้ว the Black Memo Keeper Swan herself, Miss Black Swan. In the uncaring expanse of the cosmos, อิเลชัน elation อิเลชัน exists ปก as a ติจะเป็น ball, จิโอวานี่ ไม่ก็ซัมโปใช่ไหม never disheartened, แต่คนเนี้ยจะใคร ceaselessly อะใคร untearful, endlessly present, and here representing Huh? the masked fools, เอ้า Sparkle. Following the path of the hunt, journeying from one planet to another, upholding justice, Sparkle อะทุกคน eradicating evil, and then doing it all โอ over เคนี่เขา again. ประชุมอยู่ She's been ภาษา away ล่า from สัง the spotlight for too long, representing ล่าสังหารจริงๆด้วยทุกคน Rangers. Miss Acheron takes the stage once อัช more. รอนทุกคนจะไปสายล่า On สังหาร behalf of the family, I hereby warmly welcome our guests to participate in this,
our grand celebration. Penacony awaits you. โอเคอุ้ยอันนี้ดาวเพนาคนนี้นะดาวใหม่เรียบร้อยนะครับอุ้ยจบแล้วอย่างนี้เลยเหรอแป๊บนึงนะทุกคนโอเคเรียบร้อยแป๊บนึงขออนุญาตรวบรวมสมาธิแป๊บนึงนะทุกคนคือมันอึ้งมากที่ว่าเขาแจกด็อกเตอร์เรดิโอเว้ยใครจะไปนึกว่าเขาแจกแบบนี้ในฐานะที่ได้รางวัลเกมอวอร์ดเดนชินไม่แจกเหรออันนี้ผมก็พูดไม่ได้ว่ะอาจจะก็อยากให้แจกเหมือนกันแต่แจกตัวลิมิเต็ดหรอผมก็ไม่แน่ใจเขาจะแจกอะไรเขาจะแจกอะไรคือที่งงคือเขาแจกดร.เรดิโอเว้ยแล้วไม่นึกว่าเขาจะแจกกันอย่างนี้พื้นที่รักษาความลับระดับหนึ่งให้สิทธิ์อนุญาตคุณเรือนเมย์ ทำไมมันเป็นนั่นเหรออ๋อมันปิดเสียงไอ้นี่ขอไปด้วยทุกคนนะเสียงของเจ๊ปลาทองนะติดตามอยู่เหมือนกัน ว่าแต่แบบใครจะไม่รู้ว่าเขาจะแจกดร.เรดิโอวะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแจกอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าเกนชิไม่น่าจะแจกอะไรเพิ่มแล้วทุกคนดูจัดทรงแล้วเกนชิเป็นรูปไม่น้อย เขาก็แซวกันแหละตลอดไปแต่ในเรื่องเกนชินดีนะเรื่องเกนชินเขาดีนะอันนี้ว่าไป博識学会の武装考古学派がヘルライ星で微小星系を発見しました関連プロジェクトは現在も進められていますพูดไปเล่นไปเขาก็ดีสมมติว่าถ้าเกิด5 ดาวแจกตัวฟรีอ่ะถ้าในเกนชินอ่ะเขาจะแจกอะไรเอาจริง5 ดาวลิมิเต็ดแจกฟรีอ่ะผมว่าอันไหนก็ได้แหละแจกอะไรแจกได้หมดเดี๋ยวทุกคนจะใครก็ได้ผมแค่เขาแจกแบบมันก็ดีมากแล้วแหละก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดสมมติเกนชินได้แจกจริงๆจะแจกตอนไหนผมคิดว่าไม่น่าจะได้แจกกันตอนนี้หรอกยกเว้นว่าแพทเลนทันไลเขาจะเอาอะไรมาน่าสนใจแล้วจะแจกเจ้าวงวนอะไรอย่างเงี้ยหรอถ้าใช่นี่ก็คือฮาเลยเนาะแจกฟรีนี่คือดีนะเจ้าวงวนอ่ะตัวใหม่อ่ะแล้วที่เขาแจกให้ถึงแบบผมมาช็อกอันนั้นช็อกมากจริงๆใครจะไปดูเขาจะแจกดร.เรดิโอว่าตอนแรกผมกะจะไม่ปั้นแล้วด้วยพอเขาแจกฟรีดร.เรดิโอมาผมก็แบบอึ้งดิใครจะไปนึกว่าเขาจะแจกดร.เรดิโอวะนั่นแหละแต่สรุปแล้วนะครับคืออีเวนต์ค่อนข้างเยอะอยู่นะก็มีเควสต์แบบต่อเนื่องในสถานีอวกาศซึ่งล้วนเหมยกับดร.เรดิโอเขาจะเข้ามาร่วมด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวละครอย่างครึ่งแรกนะฮะเป็นเบลดกับนวลเหมยครึ่งหลังเป็นคัฟก้ากับดร.เรดิโอนะครับแล้วก็ดร.เรดิโอเขาจะแจกฟรีนะยกต้องติดตามประกาศข่าวว่าต้องทำยังไงกันนะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะทำยังไงเขาจะเป็นยังไงกันนะต้องติดตาม Official ครับแต่นี่คิดว่าน่าจะแจกทีก็ครึ่งหลังเลยนะไม่น่าจะครึ่งแรกก็อีกรออีกประมาณสักเดือนหนึ่งกว่าจะมานั่นแหละケイ素化合物内のケイ素原子を分離させ自己複製に使用することができるとのことです。แต่แปลว่าถ้าเกิดเขาแจกอ่ะมันเก่งไหมอ่ะแล้วดร.เรดิโอจะเก่งไหมแต่ประหยัดนั้นถือว่าประหยัดคนที่แบบสายสะสมคัสเปนโดผมว่าน่าจะประหยัดพอควรเลยล่ะเอาจริงๆแล้วก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อแต่ที่แน่รู้สึกอวกาศที่สรุปสั้นๆนะจะมีอีเวนต์อยู่ประมาณ3 อีเวนต์ใหญ่ๆก็คือซิมูเลตที่เป็นน่าจะเป็นอีเวนต์ถาวร
จะเป็นของทาวรคอนเทนต์ทาวรแล้วก็จะมีไอ้คล้ายๆ Forgotten Hall ที่อยู่ในเสียนโชโรฟูทาวรนะครับผมแล้วก็มีอีเวนต์น้องจับน้องสัตว์แล้วก็อะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ発表によると現地の山脈で発破作業を行っていた分隊が山の中で容器のような建築を偶然発見したそうです調査の結果虚数亜空間の存在が確認されその機能を確信したと会見では語られていましたヘルライ星分隊のเดี๋ยว 隊長は เดี๋ยวขอดูว่าแกะโค้ดเลยแล้วกันนะทุกคนคือที่ผมเนี่ยคืออึ้งกำลังช็อกอยู่ที่เขาแจกงงที่เขาแจกเว้ยน้องเขาแจกฟรีไม่ใช่อะไรหรอกสตันเดี๋ยวเราไปแลกรับแล้วก่อนรหัสด้วยนะครับผมจริงนะเราไปรับด้วยนะฮะ300เป็นฟรีนะฮะก็ไม่นึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้2157期に発生したホルシュタインの大沈黙焼却人が犯人だと主張しています信頼できる情報によると容疑者はある特殊な手段を用いホルシュタイン政権の全住民の言語に関する記憶を全て盗んだそうですสปอยเพนนักคนนี้ยับมากทุกคนมีโรบินนะครับมีแบล็กสวอนอาร์เกิลแล้วก็อเวเจรีนแล้วก็มีอาร์เคลอนอิชาไฟฟลายแล้วก็ตัวเกาลาเกอร์นะครับผมอ่านชื่อผิดขอไปด้วยนะ今回のラジオは以上となります次回のスターピースラジオもお楽しみに本日もお聞きいただきありがとうございましたありがとうございましたก็ต้องรอดูกันเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรแล้วโอ้ยวันนี้แบบแค่แจกดรเลติโอเขาก็แบบผมก็ช็อกอะที่ช็อกที่สุดไม่ได้ช็อกเพราะว่าเนื้อเรื่องนะทุกคนช็อกเพราะเขาแจกดรเลติโอแต่จะแจกยังไงนั้นต้องติดตามออฟฟิเชียลกันนะครับผมก็ติดตามกันด้วยนะทั้งเพจหลักของออฟฟิเชียลนะครับโอเคงั้นวันนี้ผมขออนุญาตไม่มีอะไรแล้วล่ะผมขออนุญาตพักก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะที่เข้ามาดูตัวสตาร์เร็วนะฮะพรุ่งนี้มีไลฟ์ไหมเดี๋ยวดูอีกทีนึงก่อนนะก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับงั้นวันนี้ผมอย่าลืมไปกรอกโค้ดนะฮะถึง11 โมงเช้านะ11 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะงั้นผมขออนุญาตพักก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับเจอกันเนาะ